หินเรือใบไม่ใช่เรือใบสีฟ้านะครับตอนนี้กำลังเดินขึ้นเกาะแปดจะไปจุดชมวิวหินเรือใบนะครับที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สล2เกาะสมิลันอุทยานแห่งชาติเกาะสมิลันไหนชาติเป็นไงสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่เกาะแปดนะครับผมกำลังจะขึ้นไปที่จุดชมวิวหินเรือใบครับหินเรือใบอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวตามผมมาครับระวังลุงตุยระวังลุงตุยต้องมุดนะครับเดี๋ยวลุงตุยรีบเดี๋ยววันนี้ขึ้นมายืนอยู่บนจุดหินเรือใบแล้วนะครับนี่ครับหินเรือใบสัมผัสแค่เอื้อมนี่เองนี้เป็นด้านหลังของหินเรือใบนะครับขึ้นไปสู่หินเรือใบนะครับHe just has such a like look about him that everyone that there's other people around that have that look. Yeah. ถึงด้านบนสุดแล้วนะครับจุดชมวิวด้านบนสุดแล้วครับเบื้องหลังผมนี้คือหินเรือใบครับโย่ขึ้นมาเยอะแล้วครับตัวจีนขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ He's by himself. It's way cooler than if we're all in the background. How do you not know that
ยานแห่งชาติหมู่เกาะสมิลัน